ผู้คนทั้งหมดไม่ว่าผู้ใดล้วนมีพร้อมหลักธรรมแห่ง10 โลกมีพร้อมซึ่งกันและกันหากเราให้ความจริงข้อนี้เป็นแนวทางขณะที่ปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นก็ไม่มีวันที่เราจะทอดทิ้งใครหรือปฏิเสธความเป็นมนุษย์ของพวกเขาไม่ว่าด้วยเหตุผลใดโดยพื้นฐานแล้วทุกคนควรค่าแก่การได้รับความเคารพแต่ละบุคคลล้ำค่าและไม่มีสิ่งใดทดแทนได้วอร์ต วิทแมนกวีชาวอเมริกันเรียกร้องต่อบุคคลนี้ว่าทฤษฎีทั้งหมดของจักรวาลมุ่งตรงไปที่บุคคลหนึ่งเดียวนี้ยังไม่มีผิดพลาดซึ่งก็คือตัวคุณกวีท่านนี้ประกาศว่าไม่ว่าคุณจะเป็นใครคุณคือคนที่สูงส่งและล้ำค่าคุณคือจุดศูนย์รวมของทั้งจักรวาลพระนิชิเลน ไดโชนินเขียนว่าปรัชญาธรรมแห่งหนึ่งขณะจิต 3,000 เริ่มต้นด้วยแนวคิดเรื่อง10 โลกมีพร้อมซึ่งกันและกัน10 โลกมีพร้อมซึ่งกันและกันเป็นหลักสำคัญของปรัชญาธรรมแห่งหนึ่งขณะจิต 3,000 โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระนิชิเลน ไดโชนินกล่าวว่าพระองค์พระสักยมุนีพุทธะทรงเทศนาปรัชญาแห่งหนึ่งขณะจิต 3,000 ด้วยซึ่งทรงอธิบายว่า9 โลกมีศักยภาพโลกพุทธะและโลกพุทธะมี9 โลกอยู่ในนั้นคำสอนนี้ที่ปุถุชนใน9 โลกมีสภาพชีวิตพุทธะและพระพุทธะผู้บรรลุการรู้แจ้งก็มีสภาพชีวิตของ9 โลกคือประเด็นสำคัญที่สุดของสัตธรรมพูนตลิกสูตรโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากจุดยืนของปุถุชนหลักธรรมที่ว่า9 โลกมีศักยภาพโลกพุทธะคือกุญแจสู่การบรรลุพุทธภาวะหรือการรู้แจ้งในข้อความที่พวกเรากำลังศึกษาจากธรรมนิพนธ์เรื่องสิ่งสักการบูชาแห่งการเห็นแจ้งจิตพระนิชิเลน ไดโชนินอธิบายว่าเหตุพื้นฐานเพื่อการบรรลุพุทธภาวะคือโลกพุทธะที่มีอยู่ใน9 โลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งโลกพุทธะที่มีอยู่ในโลกมนุษย์เมื่อหลักธรรมเหล่านี้ถูกก่อตั้งเป็นหลักธรรมนิรันดร์เพื่อการปฏิบัติการบรรลุพุทธภาวะของปุถุชนจึงเป็นไปได้ในส่วนนี้พระนิชิเลน ไดโชนินยกอุปมาอุปไมยที่เข้าใจได้ง่ายเพื่ออธิบาย10 โลกมีพร้อมซึ่งกันและกันและหลักธรรมที่ว่าโลกพุทธะมีอยู่ในโลกมนุษย์เมื่อพิจารณาในแง่หลักทั่วไป10 โลกมีพร้อมซึ่งกันและกันก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้เหมือนอุปมาอุปไมยที่พระนิชิเลน ไดโชนินยกมาในที่นี้ว่ามีไฟอยู่ในหินและมีดอกไม้อยู่ในต้นไม้เมื่อพิจารณาดูแล้วการตีหินทำให้เกิดประกายไฟและดอกซากุระกับดอกบ๊วยเบ่งบานจากต้นตามชนิดของต้นไม้แต่เมื่อก้าวไปอีกขั้นเพื่อพิจารณาแนวคิดเรื่องโลกพุทธะมีอยู่ในโลกมนุษย์ก็จะเข้าใจยากขึ้นเมื่อกล่าวตามเหตุผล10 โลกมีพร้อมซึ่งกันและกันหมายความว่าโลกพุทธะก็มีอยู่ในโลกมนุษย์อย่างไรก็ตามเรื่องนี้เมื่อมองอย่างผิวเผินก็ดูเหมือนไม่น่าเชื่อเช่นเดียวกับเรื่องมีไฟในน้ำหรือมีน้ำในไฟเพราะโลกมนุษย์กับโลกพุทธะดูเหมือนเป็นสองสิ่งที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเหมือนน้ำกับไฟจึงเป็นเรื่องยากที่จะเข้าใจได้ทันทีว่าโลกพุทธะที่สูงสุดมีอยู่ในชีวิตของตนเองในฐานะปุถุชนแม้จะเข้าใจแนวคิดนี้อย่างเป็นนามธรรมหรือทางด้านสติปัญญาแต่เป็นความท้าทายทีเดียวที่จะยอมรับว่ามีอยู่จริงตื่นรู้อย่างแท้จริงในศักยภาพของตนเองและรู้จักธาตุแท้ชีวิตของตนเองพระนิชิเลน ไดโชนินอธิบายเรื่องนี้ในลักษณะที่เข้าถึงง่ายโดยใช้ตัวอย่างที่มีข้อพิสูจน์ที่เป็นจริงโดยกล่าวว่าผู้คนเชื่อแนวคิดที่เข้าใจยากนี้ได้เมื่อพวกเขาเห็นแนวคิดนี้เกิดขึ้นจริงท่านยกตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมให้เป็นหลักฐานว่าโลกมนุษย์มีโลกพุทธะอยู่ในนั้นตัวอย่างแรกคือวิธีที่กษัตริย์เหยาและกษัตริย์ซุ่นอารยบุคคลของจีนสมัยโบราณทรงห่วงใยประชาชนทั้งหมดของพระองค์อย่างเสมอภาคตัวอย่างที่สองคือวิธีที่พระสัทธาปริพูตโพธิสัตว์ในสัทธรรมพูนตลิกสูตร
มองเห็นธรรมชาติพุทธะแม้แต่ในชีวิตของผู้ที่ทำร้ายและบีทาท่านโดยแสดงความเคารพพวกเขาทั้งหมดและตัวอย่างที่3คือวิธีที่พระสักยมุนีพุทธะทรงสละพระราชฐานันดรและบรรลุพุทธภาวะในฐานะมนุษย์ธรรมดาในโลกของพุทธธรรมของพระนิชเลนไดโชนินไม่มีตัวอย่างใดยิ่งใหญ่ไปกว่าโลกพุทธะที่มีอยู่ในชีวิตของ9โลกอื่นมากกว่าชีวิตและการกระทำของพระนิชเลนไดโชนินขณะที่ท่านต่อสู้อย่างไม่เห็นแก่ตัวเพื่อเผยแผ่ธรรมมหัศจรรย์พร้อมกับอดทนต่อความยากลำบากใหญ่หลวงเรื่องนี้ท่านแสดงเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนโดยการละทิ้งสภาพชั่วคราวและปรากฏตัวตนแท้จริงของท่านตอนเกือบถูกตัดศีรษะช่วงการบีทาธรรมที่ทาจิโนะคุจิในธรรมนิพนธ์เรื่องเปิดดวงตาท่านเขียนว่าวันที่12เดือน9ปีที่แล้วหรือ12กันยายนคริสตศักราช1271ระหว่างยามชวดกับยามฉรูหรือ5 ทุ่มถึงตี 3บุคคลนี้ที่ชื่อนิชิเรนได้ถูกตัดศีรษะไปแล้วท่านระบุในคำกล่าวนี้ว่าท่านละทิ้งสภาพชั่วคราวของตนในฐานะปุถุชนผู้มีความหลงที่ถูกพันธนาการด้วยโซ่ตรวนแห่งกรรมและความทุกข์อีกทั้งขณะที่ยังคงเป็นปุถุชนก็ปรากฏตัวตนที่แท้จริงหรือสภาพชีวิตดั้งเดิมที่มีอยู่ในฐานะพระพุทธจากสมัยอธิการการละทิ้งสภาพชั่วคราวและปรากฏตัวตนแท้จริงเช่นนี้ท่านแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนถึงศักดิ์ศรีสูงสุดและศักยภาพล้ำค่าที่กว้างใหญ่ไพศาลเท่าจักรวาลส่องประกายอยู่ในชีวิตของปุถุชนผู้ดำเนินชีวิตโดยอุทิศต่อธรรมะพระนิชเลนไดโชนินมีชัยชนะต่อการบีทาที่คุกคามชีวิตได้แก่การพยายามลอบสังหารโดยการร่วมมือกันของบุคคลผู้ทรงอำนาจในรัฐบาลทหารคามาคุระที่ต้องการกระจัดท่านให้พ้นทางและแสดงสัจธรรมแห่งธรรมมหัศจรรย์ท่านแสดงข้อพิสูจน์ที่เป็นจริงว่าปุถุชนบรรลุสภาพพุทธะที่สูงสุดตามสภาพของตนได้นอกจากนี้ตัวอย่างของพระนิชิเลนไดโชนินซึ่งเป็นคนหนึ่งคนที่ละทิ้งสภาพชั่วคราวและปรากฏตัวตนแท้จริงคือคำมั่นที่ว่าประชาชนทุกคนในยุคหลังก็แสดงศักดิ์ศรีที่มีอยู่ออกมาได้อย่างเต็มศักยภาพเช่นกันบุคคลแต่ละคนประชาชนทุกคนต่างมีสภาพชีวิตสูงส่งที่สุดเช่นเดียวกับพระนิชิเลนไดโชนินอยู่ในชีวิตของตนพระนิชิเลนไดโชนินพยายามปลุกประชาชนให้ตื่นรู้ในความจริงนี้ด้วยการกระทำที่เมตตากรุณาอย่างลึกซึ้งเพื่อให้พวกเขาดึงศักยภาพที่ไม่มีที่สิ้นสุดของตนเองออกมาในธรรมนิพนธ์อีกฉบับหนึ่งคือธรรมนิพนธ์เรื่องคำประกาศเอกฉันท์โดยพระพุทธสามชาติพระนิชิเลนไดโชนินกล่าวว่า10โลกนี้เกิดจากจิตใจของบุคคล1บุคคลตรงนี้ถูกนำมาใช้เป็นตัวอย่างแต่สิ่งเดียวกันนี้ใช้ได้กับปวงสรรพสัตว์อย่างเท่าเทียมในการนำตัวอย่างข้อพิสูจน์ที่เป็นจริงของพระนิชิเลนไดโชนินมาเป็นแนวทางและแบบอย่างของพวกเราขอให้ต่อสู้เพื่อมีชัยชนะในชีวิตจริงให้จงได้